เจเหมือนกันเลยอันนี้เข้มกว่าคุณเลยครับเริ่มก่อนครับอาติดีบอยครับผมวิคูup to you โอเคครับเชิญออสไตล์ครับต่อไปนะครับเย็นจริงขอฉลากของออสไตล์ด้วยครับ